สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ออซี่เล่าเบต้าตอนที่19ปีนเพดานที่โหดที่สุดในประเทศไทยภาค2ครับภาคนี้จะยากหน่อยนะครับเพราะผมตัดสินใจทำทั้งหมด6เส้นทางบนเพดานตอนนี้เลยครับก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากจะแนะนำก่อนครับว่าเพดานที่โหดที่สุดในประเทศไทยเราตอนนี้ตั้งอยู่ที่คามเซ็นทรัลแบงคอกครับขอบคุณคามเซ็นทรัลมากๆนะครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้โอเคครับคนบอกว่าอยากดูคลิปนี้เยอะมากเลยครับผมเลยลองทำแบบเต็มๆไม่เร่งความเร็วช่วงก่อนถึงโอเวอร์แฮงด้วยครับคลิปนี้เลยจะมีความยาวกว่าคลิปอื่นนะครับแต่ถ้าอยากดูรูทไหนเป็นพิเศษถ้าใครกำลังเก็บรูทไหนอยู่จะข้ามไปดูเฉพาะรูทนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าสามารถดูยาวดูทั้งหมดทั้งคลิปก็จะดีมากๆเลยนะครับเพราะผมกะจะคุยทฤษฎีการปีนไปเรื่อยๆเผื่อใครจะฟังแล้วนำไปใช้ในการพัฒนาการปีนของตัวเองครับ6รูทนี้ผมทำในวันเดียวนะครับผมเลยเลือกปีนรูทที่ยากที่สุดก่อนแล้วไล่ไปเรื่อยๆจนจบด้วยรูทที่ง่ายที่สุดครับถ้าไล่ตามสีลำดับที่ผมปีนจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีขาวสีดำสีเหลืองแล้วก็ง่ายสุดสำหรับผมจะเป็นสีม่วงครับถ้าดูดีๆจะสังเกตเห็นว่ารูทสีแดงจะเกรดต่ำกว่ารูทสีฟ้านะครับแต่ถ้าถามผมรู้สึกว่ารูทสีแดงหนักกว่าเพราะมูฟหน้านี้มูฟเดียวเลยครับสำหรับผมหัวใจของการทำมูฟนี้คือความกล้าที่จะพุ่งไปหาตัวจับที่อยู่ไกลสุดเอื้อมครับคือต้องใช้ความกล้าและถ้าไปไม่สุดแรงไม่100%โอกาสทำมูฟได้นี่แทบจะไม่มีเลยครับคือต้องคอมมิตครับคือถ้าไปแบบทุ่มสุดตัวก็อาจจะตกครับแต่ถ้าไม่คอมมิตนี่ตกแน่นอนเลยครับมูฟนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่จะเบากว่าเยอะครับไม่ไกลเท่ามูฟแรกและการจัดตัวก็สามารถทำได้ดีกว่าด้วยครับมูฟต่อไปนี่สิครับผมเลือกที่จะ cross แบบหนักมากเพราะผมไม่อยากสลับมือครับผมมองว่าการสลับมือข้างบนนี้ตัวจับไม่ได้ดีมากอย่างนี้ cross ไปน่าจะดีกว่าครับแต่ cross นี้ความยืดหยุ่นสำคัญมากครับมูฟนี้ตัวจับดีแต่สำหรับผมต้องคอมมิตอีกแล้วครับแบบเท้าลอยเลยครับส่วนตรงนี้ผมจะดรอปนี้เพื่อให้ตัวชิดกำแพงแล้วยกเท้าสูงเพื่อคลิปแองเกอร์ครับแต่ก็เหมือนภาคแรกนะครับผมจะแค่ยกเชือกไปแตะแองเกอร์เฉยๆแล้วลงมาเลยครับมันจะเป็นการซ้อมตกครับทำบ่อยๆจนไม่มีความกลัวตกแล้วมูฟที่จะต้องคอมมิตจะง่ายขึ้นครับอย่างที่ผมบอกไปในภาคแรกนะครับการซ้อมตกแบบไม่คลิปแองเกอร์ทำบนหน้าผาโอเวอร์แฮงกับรูฟปลอดภัยสุดครับโอกาสตกลงมากระแทกกำแพงแทบจะไม่มีเลยครับโอเคตรงนี้ผมไม่ได้เอื้อมไปวัดระยะนะครับผมลืมคลิปก่อนไปครับเลยต้องลงมาคลิปก่อนแล้วค่อยขึ้นไปใหม่มันจะเหมือนต้องทำมูฟ2 รอบเลยครับเปลืองแรงครับเพราะผมวางแผนไว้ไม่ดีลืมแผนมากกว่าครับในการปีนลีดเอนโดรานหรือความอึดสำคัญครับแต่สำหรับผมเทคนิคหรือนิสัยการปีนที่ใช้แรงได้มีประสิทธิภาพที่สุดกับการอ่านและวางแผนเส้นทางการปีนน่าจะสำคัญกว่าครับแล้วก็สนุกและน่าสนใจกว่าการซ้อมเอนโดรานแน่นอนครับโอเคครับกลับมารูทสีฟ้านะครับช่วงล่างของรูทจะหนักสโลเปอร์ครับใครไม่ถนัดการจับสโลเปอร์นี่มีปัญหาแน่นอนครับเวลาจับสโลเปอร์ผมจะกดลงด้วยปลายนิ้วและข้อมือของผมครับฟังดีๆนะครับตรงนี้สำคัญมากครับเวลากดสโลเปอร์จนรู้สึกว่าอยู่แน่นอนแล้วพยายามรักษาแรงกดให้เท่าเดิมและพยายามอย่าขยับข้อมือ
และปลายแขนหรือว่าโฟร์อาร์มครับเปลี่ยนตำแหน่งตัวได้ครับแต่ผมไม่แนะนำให้ขยับปลายแขนที่กดสโลเปอร์อยู่ครับความยืดหยุ่นของร่างกายจะช่วยเยอะเลยครับแล้วก็สังเกตแขนผมนะครับผมจะพยายามใช้แขนตรงให้มากที่สุดโดยเฉพาะตอนกดสโลเปอร์ครับเพราะเวลาผมกดสโลเปอร์ด้วยแขนตรงผมจะใช้งานแค่ปลายแขนและข้อมือแต่ถ้าผมงอแขนกดสโลเปอร์ผมจะต้องใช้กล้ามเนื้อตั้งแต่ข้อมือไปจนถึงไหล่และปีกหลังเลยครับเพราะฉะนั้นพยายามงอแขนเท่าที่จำเป็นจะดีที่สุดครับตอนนี้ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตการคลิปของผมครับครั้งแรกที่ผมปีนรูนนี้ผมคลิปควิกดอซ้ายนี่ก่อนแล้วถึงจะไปคลิปควิกดอบนเพดานตัวนี้ปรากฏว่าเจอโรปแดดครับเชือกหนักมากครั้งที่2ผมเลยลองคลิปตัวนี้บ้างแต่ด้วยความกลัวโรปแดดผมคลิปตัวบนเพดานเสร็จผมก็กลับมากันคลิปมันเลยครับอันนี้เปลืองแรงมากครับเลยมาจบด้วยการข้ามทั้ง2ตัวเลยครับไกลหน่อยแต่ไม่อันตรายครับอย่างมากสุดก็คือตกไกลหน่อยแต่บนกำแพงอุปแหงนี่ปลอดภัยอยู่แล้วครับโอเคครับเข้าช่วงเพดานแล้วนะครับตัวจับจะเปลี่ยนเป็นจักรแล้วครับแล้วก็มีโวลุ่มเป็นกล่องโวล่าสีดำ2ตัวด้วยครับซึ่งจับดีอยู่แล้วแต่ยังมีโคติดให้จับง่ายขึ้นอีกครับผมว่าช่วงบนเพดานนี่ง่ายกว่าช่วงแรกที่เป็นสโลเปอร์อีกครับแต่ก็ดีแหละครับเพราะบนเพดานถ้าตัวจับยากนี่เกรดจะกระโดดไปเลข8แน่ๆครับตัวจับยากๆบนเพดานจะใช้แรงมากครับเพราะฉะนั้นการจัดตัวจะต้องรวดเร็วและแม่นยำครับผมเลยคิดว่าการปีนบนเพดานที่มีตัวจับเป็นจักรดีๆเป็นการซ้อมการขยับตัวบนเพดานที่ดีมากๆครับแต่แป๊บนึงนะครับตัวนี้เป็นพินช์ต้องระวังหน่อยนะครับโอเคกลับไปเรื่องการซ้อมปีนบนเพดานถ้าเน้นการเคลื่อนไหวร่างกายที่รวดเร็วและแม่นยำก็จะดีนะครับเพราะเวลาตัวจับบนเพดานไม่ดีมันจะสำคัญมากๆครับโอ้โหโอเคมาต่อกันด้วยรูสีขาวครับรูนนี้ช่วงล่างจะเป็นครีมนะครับค่อนข้างคมแต่ก็จับดีครับตรงนี้ไม่ต้องยกขาสูงตามผมก็ได้นะครับสังเกตว่าที่ขาขวาผมจะมีฟุตโฟอยู่3ตัว3ระดับครับถ้าไม่อยากยกเท้าสูงก็ไล่เท้าขึ้นก่อนก็ได้นะครับแล้วก็สังเกตว่าถึงแม้ว่าตัวจับจะไม่เป็นสโลเปอร์แล้วผมก็ยังปีนด้วยแขนตรงเป็นหลักครับผมว่าหลักการเดียวกันครับคือการดึงด้วยแขนตรงจะประหยัดแรงกล้ามเนื้อไหล่และหลังครับมันเป็นเทคนิคการปีนที่สำคัญมากๆอันนึงครับแถวนี้ตัวจับจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจับง่ายขึ้นแล้วก็สามารถใช้เท้าได้หลากหลายมากขึ้นด้วยครับช่วงที่ตัวจับเป็นครีมการจิกเท้าที่แม่นยำสำคัญครับเน้นการใช้ปลายเท้านะครับแต่ช่วงนี้ตัวจับจะใหญ่ขึ้นการใช้เท้าเลยจะฟรีขึ้นสนุกขึ้นเยอะครับช่วงนี้ผมจะใช้ดรอปมีกับเฮียวฮุกครับ2ท่านี้เป็นเทคนิคการใช้ขาเพื่อจัดตัวให้ชิดกำแพงครับเมื่อตัวชิดกำแพง Center of Gravity หรือจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายจะอยู่ติดกำแพงที่สุดแล้วเราจะต้องใช้แรงแขนในการดึงตัวเข้าหากำแพงน้อยที่สุดครับก็คือพยายามจัดตัวให้ชิดกำแพงที่สุดเพราะมันจะประหยัดแรงแขนที่สุดครับโดยเฉพาะบนหน้าผาโอเวอร์แฮงและบนเพดานครับและเฉพาะบนเพดานการจัดตัวให้ชิดกำแพงที่สุดจะหมายถึงการใช้ body tension หรือการเกร็งตัวตลอดเวลาครับแขน2จุดกับขา2จุดจะต้องมีอย่างน้อย3จุดที่ดึงหรือดันหน้าผาอยู่ครับทำให้คอหรือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวต้องทำงานตลอดเวลาครับเวลามันเหลือแค่2จุดก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ตรงนี้ผมจำเป็นต้องปล่อยขาลอย2ข้างครับเพราะสำหรับผมมุมนี้ไกลเกินกว่าที่จะไปแบบสตาติกได้ครับส่วนตรงนี้ดูดีๆนะครับผมเจอนีบาร์ด้วยครับท่านี้ช่วยชีวิตผมมาหลายรอบแล้วครับและบนเพดานน่าจะเป็นท่าเดียวที่ใช้พักแขนได้เต็มที่นะครับผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนพยายามหานีบาร์กันครับ
แล้วเจอมันตรงไหนลองใช้กันให้ได้นะครับ ตรงนี้ผมอยากจะกลับไปพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ที่ผมปล่อยเท้าลอย2 ข้างครับผมอยากจะบอกว่ามันไม่ดีนะครับเพราะการยกเท้ากลับขึ้นมาบนเพดานใช้แรงค่อนข้างมากครับถ้าไม่จำเป็นไม่ควรทำกันนะครับแต่ถ้าจะต้องทำพยายามใช้แรงเหวี่ยงช่วยในการยกเท้ากลับขึ้นมาบนเพดานครับจะประหยัดแรงได้เยอะเลยครับโอเคครับต่อกันด้วยรูสีดำครับช่วงล่างของรูนี้จะมีตัวจับเป็นพริ้นคล้ายๆรูสีขาวนะครับแต่จะสามารถใช้วอลลุ่มสีเหลืองช่วยในการวางเท้าครับผมเลยคิดว่ารูนี้ง่ายกว่าครับเพราะการจัดเท้าบนวอลลุ่มสีเหลืองใหญ่ๆทำได้หลากหลายกว่าการจัดเท้าบนครีมเล็กๆทำให้มีทางเลือกในการจัดตัวเยอะกว่าครับแนะนำให้พยายามจัดตัวอยู่ในตำแหน่งที่สามารถออกแรงบีบโฮได้น้อยที่สุดเพราะการออกแรงบีบโฮเท่าที่จำเป็นเท่านั้นคือการประหยัดแรงฟอร์อาร์มที่ดีที่สุดครับสำหรับผมดีกว่าการเทรนเอนโดรานซ์อีกครับสำคัญมากๆสำหรับการปีนลีดครับโอเคแถวนี้ตัวจับจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับแต่ก็เน้นการขยับเท้าเพื่อหาตำแหน่งการจัดตัวที่ใช้แรงน้อยที่สุดเหมือนเดิมนะครับแต่ที่สำคัญมากๆนะครับอย่าลืมใช้แขนตรงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็แถวนี้จะเห็นผมเริ่มใช้เฮลฮุกแล้วนะครับเพราะท่านี้ผมถนัดเคยมีคนบอกผมเหมือนกันครับว่าท่านี้ไม่ธรรมชาติไม่ควรทำเพราะจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บแต่ผมชอบมันมากเลยครับผมสามารถใช้เฮลฮุกดึงตัวได้หลายแบบเลยครับสำหรับผมมันเป็นการใช้ขาแทนแขนมันมีประโยชน์มากๆเลยครับแต่กว่าผมจะคล่องผมใช้เวลาเรียนรู้และทดลองพอสมควรเลยครับจะสังเกตว่านักปีนรุ่นเก่าๆจะไม่ค่อยใช้เฮลฮุกกันนะครับต้องเป็นนักปีนรุ่นปัจจุบันแล้วก็ต้องเป็นรุ่นผมนี่แหละครับที่เป็นเซียนเรื่องเฮลฮุกถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมถามผมมาส่วนตัวได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆอาจจะต้องทำให้ผมดูเวลาที่เรามีโอกาสเจอกันนะครับเพราะเฮลฮุกทำได้หลายวิธีและค่อนข้างจะละเอียดครับตรงนี้สังเกตขาผมดีๆนะครับผมจะตั้งใจปล่อยขาหลุดครับเพราะเวลาผมดึงตัวกลับไปที่โฮลผมจะสลับขาเลยครับเพื่อประหยัดแรงครับแต่ตรงนี้ผมจะเปลืองแรงมากครับผมยังไม่ควรหยุดเพื่อคลิปตรงนี้ครับผมน่าจะปีนต่อทำมุมหน้าก่อนแล้วค่อยคลิปจะสบายขึ้นเยอะครับเนี่ยครับแฟลกเพื่อไม่ให้ตัวเหวี่ยงตอนไปจับจักขวาคลิปตรงนี้แล้วค่อยล้วงช็อคน่าจะเบากว่าเยอะครับตรงนี้ผมจะใช้ไบซิเคิลหรือการดันโทด้วยเท้าข้างหนึ่งพร้อมกับการใช้โทฮุกดึงด้วยเท้าอีกข้างหนึ่งครับส่วนตรงนี้ผมจะใช้ขานำเพราะช่วงขาจะยาวกว่าช่วงแขนครับสำหรับผมช่วงนี้มูฟจะค่อนข้างยาวครับซึ่งก็โชคดีที่ช่วงนี้อยู่บนเพดานเพราะผมสามารถหมุนได้รอบตัวครับอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆครับการปีนบนเพดานจะเป็นการปีนแบบ3มิติครับนอกจากซ้ายขวาและบนล่างแล้วเรายังมีหน้าหลังอีกด้วยครับสนุกและท้าทายดีครับหมุนไปหมุนมาได้ครับเพื่อหาองศาหาวิธีการไปที่สบายที่สุดครับส่วนตรงนี้ก็จะกลับไปปีนแบบ2มิติเหมือนเดิมแล้วครับบิดหน่อยก็ดีนะครับเพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ชิดกำแพงที่สุดเพื่อประหยัดแรงครับต่อด้วยรูสีเหลืองครับรูนี้กับรูสีม่วงจะเป็นจักเกือบหมดง่ายครับแต่สำหรับผมว่ามันเป็นรูซ้อมเทคนิคที่ดีมากเลยครับรูนี้ปกติผมจะปีนเป็นรูท้ายๆของการซ้อมเอนโดรานซ์ครับตอนที่ผมเริ่มมีอาการปั๊มแล้วระหว่างปีนผมก็จะเน้นมูฟเมนต์หรือการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต่อเนื่องรวดเร็วแม่นยำมีประสิทธิภาพและมีการจัดเท้าที่หลากหลายครับเพราะผมคิดว่าถ้า
ถ้าผมเน้นการปีนด้วยเทคนิคที่ดีตอนนี้ผมมีอาการเหนื่อยอาการปั๊มจนมันกลายเป็นนิสัยตอนนี้ผมปีนรูทโปรเจกต์หรือว่ารูทแข่งนิสัยการปีนด้วยเทคนิคที่ดีก็จะยังอยู่กับผมในช่วงสำคัญเช่นในช่วงครักของรูทโปรเจกต์หรือในช่วงที่นักปีนคนอื่นๆเริ่มตกกันเวลาแข่งครับตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของการปีนลีดครับนั่นคือการคลิปควิกดอที่บริเวณระดับอกถึงประมาณสะโพกครับเพราะบริเวณนี้ประหยัดแรงที่สุดครับคือการยกเชือกขึ้นเหนือหัวเพื่อคลิปเป็นการใช้แรงครับซึ่งถ้าช่วงต่อมาจะเป็นช่วงคลักซ์หรือช่วงที่เสี่ยงว่าจะตกก็จำเป็นที่จะต้องเสียแรงยกเชือกขึ้นมาคลิปเหนือหัวแต่ในสถานการณ์ปกติแล้วการคลิปที่บริเวณระดับอกถึงสะโพกประหยัดแรงที่สุดแล้วครับถ้าคลิปต่ำกว่าสะโพกเราก็จะต้องย่อลงไปคลิปแล้วก็เสี่ยงต่อการตกยาวด้วยครับส่วนการคลิปเหนือหัวก็จะเหมือนการเพิ่มมูฟให้ตัวเองเลยครับถ้าใน1รูทเรายกเชือกขึ้นไปคลิปเหนือหัวสัก5ทีก็จะเหมือนทำมูฟเพิ่ม5มูฟก็จะมีความหมายอยู่นะครับผมสังเกตว่าส่วนหนึ่งของการคลิปสูงกว่าหัวมาจากการรีบคลิปคงมาจากการกลัวตกครับเพราะจะเห็นบ่อยในคนที่เพิ่งเริ่มปีนลีดครับการกลัวตกเป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งมีประโยชน์มากสำหรับการเอาตัวรอดของเราครับแต่สำหรับนักปีนหน้าผาการฝึกตัวเราไม่ให้กลัวตกจะสำคัญมากเพื่อความกล้าคลิปต่ำและความกล้าคอมมิตเพื่อทำมูฟเสี่ยงครับการที่ผมลงโดยไม่คลิปแองเกอร์ก็เป็นการฝึกให้ชินกับการตกเพื่อลดความกลัวตกแบบหนึ่งครับโอเคครับรูทสีม่วงรูทสุดท้ายแล้วครับเหมือนรูทสีเหลืองครับรูทนี้ตัวจับจะจับดีตลอดทางครับผมคงไม่คุยรายละเอียดรูทนี้นะครับเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรให้คุยแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มนอกเรื่องนะครับผมอยากจะฝากไอเดียไว้ให้ทุกคนคิดกันระหว่างดูผมปีนครับผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตการใช้โมเมนตัมหรือแรงเฉื่อยหรือกำลังเคลื่อนไหวซึ่งอยู่ในวัตถุครับมันจะตรงกันข้ามกับการปีนแบบสตาติกครับคือถ้าร่างกายเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่เราควรจะใช้แรงเคลื่อนไหวนั้นให้เป็นประโยชน์เท่าที่เราจะทำได้ครับไม่ใช่การหยุดการเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆครั้งที่เราไปถึงโพครับมันจะเป็นการประหยัดแรงอย่างมากโดยเฉพาะในการปีนลีดครับมันก็คือมูฟเมนต์ที่ต่อเนื่องครับแต่มันจะไม่ใช่การเคลื่อนไหวแบบไร้จุดหมายนะครับเพราะในการปีนหน้าผาการอ่านรูทและการวางแผนสำคัญมากๆครับถ้าเป็นไปได้ทุกครั้งที่เราปีนทุกมูฟที่เราทำเราควรจะทำเพื่อให้ตัวอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับการทำมูฟหน้าครับโอเคครับผมจะนอกเรื่องแล้วนะครับเพราะคลิปนี้จะจบแล้วผมอยากจะพูดถึงสัญญาที่ผมเพิ่งจะเซ็นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับผมรู้สึกดีใจและภูมิใจมากครับที่จะได้มีโอกาสทำงานกับ Black Diamond Sterling Rope และ Clean Canteen ยี่ห้อสินค้าที่ผมคิดว่ามีคุณภาพมาตรฐานระดับสูงที่สุดครับผมเต็มใจจะใช้แต่ Black Diamond Sterling Rope และ Clean Canteen และแนะนำสินค้าจาก3ยี่ห้อนี้ได้อย่างภูมิใจเลยครับและเหมือนเดิมนะครับขอบคุณเทนย่าโตเกียวพาวเดอร์ตุมตามสมบัติทัวร์และอีเกิลเดอะทัวร์มากๆครับคลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากเลยครับถ้าชอบและคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ